ดาราดังนะคะเสียชีวิตจากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะอย่าเพิ่งกดผ่านไปนะเพราะมีประโยชน์แน่นอนทั้งต่อคุณและก็คนในครอบครัวที่คุณรักค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีกับเพจเบาหวานนะคะวันนี้หมอเอาเรื่องเบาๆมาฝากนะคะแต่เนื้อหาไม่เบาเลยนะคะเพราะเป็นเรื่องการติดเชื้อค่ะเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะจริงๆแล้วนะคะไข้หวัดใหญ่เนี่ยอยู่กับเรามานานมากแล้วก็ระบาดเป็นประจำทุกปีนะคะแล้วแต่ฤดูของภูมิภาคต่างๆในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ประเทศไทยของเรานะคะฤดูที่ระบาดก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะก็จะเป็นช่วงแบบตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะคะธันวาแล้วก็หลังปีใหม่เนี่ยมักจะระบาดหนักทุกปีเลยนะคะเพราะเป็นช่วงทั้งอากาศเย็นแล้วก็เป็นช่วงที่มีการท่องเที่ยวมีการพบปะผู้คนเยอะนะคะเฉลิมฉลองรวมถึงบางช่วงนะคะก็จะมีฝุ่น PM 2.5 มาด้วยนะคะทำให้เกิดการระบาดนะคะยาวนานไปจนถึงประมาณเดือนเมษายนเลยนะคะในเอเชียของเรานะคะจริงๆเขาระบาดมาทุกปีนะคะเพียงแต่คนอาจจะมาตื่นเต้นนะคะเนื่องจากปีหลังๆเนี่ยโควิดเนี่ยอาการไม่ค่อยหนักแล้วนะคะแล้วก็ไม่ค่อยต้องนอนโรงพยาบาลในขณะที่ไข้หวัดใหญ่นะคะก็กลับมาระบาดเหมือนเดิมแล้วก็อาการนะคะก็จะมีหลายๆเคสที่หนักแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลอย่างเคสตัวอย่างที่เป็นดาราด้วยค่ะไข้หวัดใหญ่นะคะก็เป็นเชื้อไวรัสนะคะที่มีสายพันธุ์ตั้งแต่สายพันธุ์ A B C นะคะซึ่งแตกต่างกันตรงที่ตัวโปรตีนที่ผิวของเขานะคะทำให้เกิดการก่อโรคที่ต่างกันเล็กน้อยนะคะความรุนแรงต่างกันนะคะโดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เนี่ยก็จะมีอาการรุนแรงแล้วก็หนักกว่าสายพันธุ์ B นะคะปกติร่างกายของคนเรานะคะก็จะมีระบบภูมิคุ้มกันในการช่วยกันกำจัดเชื้อนะคะตั้งแต่มีเยื่อเมือกนะคะที่ป้องกันการติดเชื้อมีทั้งขนเล็กๆบริเวณทางเดินหายใจส่วนบนนะคะที่ช่วยขับเชื้อพวกนี้ออกไปรวมถึงตัวเม็ดเลือดขาวนะคะที่ช่วยกันมารุมจับกินเชื้อโรคพวกนี้นะคะแต่หลายๆครั้งนะคะเราก็เกิดแพ้ได้เหมือนกันนะคะทำให้เกิดการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่มีอาการอะไรบ้างนะคะในช่วงวันหรือว่า2วันแรกนะคะก็จะมีการไข้สูง38ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็หนาวสั่นบางคนเหงื่อแตกเลยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยจะต้องทานยาลดไข้ทุก4หรือ6ชั่วโมงเลยนะคะถ้าใครเคยเป็นไข้หวัดใหญ่จะรู้สึกเลยว่ามันเพลียมากปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็ปวดหัวมากๆนะคะหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าไปทำงานไม่ไหวเลยนะคะไม่ว่าจะขยันยังไงก็ตามไปทำงานก็รู้สึกว่าซมมากๆต้องนอนซมอยู่กับเตียงเลยนะคะใน2วันแรกหลังจากวันแรกๆนะคะถ้าเราร่างกายแข็งแรงพอนะคะภูมิคุ้มกันเราสามารถกำจัดเชื้อได้นะคะแล้วก็จะอาการดีขึ้นเรื่อยๆแต่นะคะในหลายๆเคสนะคะที่ภูมิคุ้มกันเราตกนะคะก็จะทำให้อาการแย่ลงนะคะหลายๆเคสก็จะเป็นไข้หวัดใหญ่ที่ลงไปหลอดลมนะคะทำให้หลอดลมอักเสบไอเยอะไอหนักไอรุนแรงบางเคสก็มีเสมหะนะคะหรือว่าลงไปที่ปอดนะคะทำให้ปอดอักเสบรวมถึงปอดอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียมาทับซ้อนก็ได้นะคะหรือในหลายๆเคสก็คือเป็นโรคปอดรุนแรงนะคะที่เรียกว่า ARDS นะคะเนื่องจากเป็นจากภูมิคุ้มกันนะคะที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาเยอะจนเกินไปนะคะทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงในปอดค่ะการเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะแล้วทำให้เกิดปอดบวมนะคะไม่ได้เกิดในทุกเคสนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเกิดแค่ประมาณ 1-5% ในประชากรปกติแต่ถ้าเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงนะคะก็จะมีโอกาสนะคะเป็นปอดบวมนะคะหรือติดเชื้อที่ปอดได้ถึงประมาณ 10-20% เลยนะคะกลุ่มที่เปราะบางหรือกลุ่มเสี่ยงสูงได้แก่อะไรบ้างกลุ่มที่เป็นคนสูงอายุนะคะทำให้ภูมิเขาไม่ค่อยดีคนที่เป็นเบาหวานนะคะคนไข้ของหมอเลยคนไข้ที่เป็นโรคปอดคนไข้โรคหัวใจคนไข้ตั้งครรภ์แล้วก็คนไข้ภูมิตกอื่นๆด้วยค่ะแนะนำเลยว่าควรจะต้องฉีดวัคซีนค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะก็จะกระตุ้นภาวะโรคหัวใจที่แฝงอยู่นะคะทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะได้เฉียบพลันนะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในคนไข้ของคุณหมอหัวใจคุณหมอก็จะแนะนำเลยว่าควรจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะลดโอกาสการกำเริบของโรคด้วยค่ะวัคซีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็เขาจะสกัดตัวส่วนประกอบนะคะของตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ยมาทำวัคซีนเพราะฉะนั้นเจ้าส่วนประกอบนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้คุณติดโรคได้นะคะส่วนใหญ่วัคซีนในประเทศไทยจะเป็นวัคซีนที่ทำด้วยกระบวนการนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ติดโรคจากวัคซีนแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณฉีดแล้วติดนะคะแสดงว่าติดมาจากที่อื่นค่ะวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะช่วยลดอัตราการนอนโรงพยาบาลจากไข้หวัดใหญ่นะคะแปลว่าลดอาการหนักเนี่ยได้ประมาณ 50-60% เลยนะคะในคนไข้ทั่วไปถ้าเป็นคนไข้กลุ่มที่หมอกล่าวไปแล้วว่าเสี่ยงสูงนะคะก็จะลดได้มากกว่านี้นะคะรวมถึงคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจนะคะการติด
ไข้หวัดใหญ่นะคะในช่วงแรกนะสัปดาห์แรกทำให้โรคหัวใจนะคะกำเริบนะคะได้ถึง6เท่าเลยนะคะเมื่อเทียบกับคนปกตินะคะก็แนะนำควรจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยค่ะผลข้างเคียงของวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะค่อนข้างจะเป็นวัคซีนที่ผลข้างเคียงทั่วๆไปนะคะก็อย่างเช่นมีปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดนะคะโอกาสที่จะแพ้รุนแรงนะคะหรือว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยนะคะเท่ากับวัคซีนอื่นๆทั่วๆไปค่ะไม่ได้น่ากลัวกว่าวัคซีนอื่นเลยนะคะข้อสุดท้ายนะคะถึงแม้จะฉีดวัคซีนนะคะแต่ว่าไม่ได้ป้องกันได้100%นะคะอย่าชะล่าใจว่าเราฉีดวัคซีนไปแล้วเราไม่ติดหรอกอันนี้ไม่จริงนะคะถึงแม้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะโอกาสติดจะน้อยลงโอกาสที่ความรุนแรงของโรคนะคะอาการของโรคจะรุนแรงก็จะน้อยลงก็ตามนะคะก็ควรจะป้องกันวิธีป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็จะคล้ายๆกับโควิดเลยคือสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะหลีกเลี่ยงสถานที่ที่คนแออัดหรือไอหรือจามนะคะถ้าคุณเป็นคนสูงอายุนะคะแนะนำไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละครั้งแนะนำให้พาคนที่บ้านนะคะรอบตัวคนสูงอายุเลยนะคะใครรักษากับหมอมนจะรู้เลยว่าจะเรียกให้คนในบ้านนะคะไปช่วยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนสูงอายุที่ไม่ค่อยออกจากบ้านเนี่ยจะติดจากคนในบ้านเนี่ยแหละค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะปลอดภัยนะคะจากโรคต่างๆนะคะรวมถึงดูแลตัวเองนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีสม่ำเสมอด้วยค่ะสวัสดีค่ะ